ไอ้ช็อตสุดท้ายมันโคตรพีกอะสวยไอ้ช็อตสุดท้ายโคตรพีกมีแบบแปะหลอกอะแปะหลอกปึ้งแล้วก็ปังใหญ่อะหัวใจจะวาย